ในขณะที่สถานการณ์ข่าวต่างประเทศนั้นมีหลายเรื่องหลายประเด็นที่น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะเนี่ยกรณีที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐนั้นผ่านร่างกฎหมาย4ฉบับซึ่งรวมถึงเงินช่วยเหลือก้อนใหม่ให้กับยูเครนอิสราเอลแล้วก็ภูมิภาคอินโดแปซิฟิกมูลค่ารวม 9.5 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งได้มีการผ่านกันไปเมื่อวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมาหลังยื้อกันมาทั้งสิ้นเนี่ย 6 เดือนด้วยกันสสสหรัฐนั้นผ่านร่างกฎหมายที่มีมาตรการที่ฝ่ายพรรครีพับลิกันต้องการก่อนรวมถึงกฎหมายใหม่ที่ทำให้แอปพลิเคชัน TikTok โดนแบนในสหรัฐนะครับหากบริษัทแม่ของจีนนั้นไม่ยอมขายนอกจากนั้นยังมีมาตรการการคว่ำบาตรระลอกใหม่กับจีนรัสเซียและก็อิหร่านและข้อกำหนดเรื่องของการขายทรัพย์สินของรัสเซียที่ถูกอายัดไว้เพื่อหารายได้ให้กับยูเครนจากนั้นก็มีการผ่านร่างกฎหมายการช่วยเหลือมูลค่า 8.1 พันล้านดอลลาร์สหรัฐไปยังภูมิภาคอินโดแปซิฟิกเพื่อป้องปรามการรุกรานจากจีนในภูมิภาคโดยเฉพาะเนี่ยเงินช่วยเหลือสำหรับไต้หวันนั่นเองครับแล้วมาถึงกฎหมายที่ทั่วโลกนั้นกำลังจับตามองนั่นก็คือแพ็กเกจการช่วยเหลือทางทหารชุดใหม่แก่ยูเครนมูลค่าเนี่ยกว่า 60,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งเหล่าสสลงมติผ่านร่างคะแนนด้วยความเห็นชอบ311 เสียงต่อคัดค้านอีก112 เสียงก่อนจะผ่านร่างกฎหมายสุดท้ายก็คือแพ็กเกจช่วยเหลืออิสราเอลมูลค่า 2.64 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐร่างกฎหมายทั้ง4ฉบับนั้นจะถูกรวมกันเป็นฉบับเดียวในตอนที่นำเสนอสู่วุฒิสภานะครับก็คาดว่าทางด้านวุฒิสภาหรือว่าสวสหรัฐนั้นก็คงจะไม่ติดขัดประการใดทั้งนี้ร่างกฎหมายความช่วยเหลือก้อนใหม่ดังกล่าวหลังจากที่รัฐบาลโจไบเดนกับสสพรรครีพับลิกันนั้นพยายามเจรจากันมานานกว่า6เดือนนับว่ามีความสำคัญต่อยูเครนอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้ยูเครนนั้นก็ออกมาร้องขอเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์เนื่องจากว่าขาดแคลนอาวุธในการที่จะรับมือกับการที่รัสเซียนั้นเนี่ยโจมตีอย่างต่อเนื่องครับโดยเฉพาะระบบป้องกันภัยทางอากาศนะคะที่ยูเครนเรียกร้องมาตลอดล่าสุดนี้นะคะการประชุมรัฐมนตรีกลาโหมของนาโตจากการเปิดเผยของเยนสโตลเทนเบิร์กค่ะเลขาธิการของนาโตเนี่ยบอกว่าสมาชิกรัฐมนตรีกลาโหมทั้ง32ประเทศเนี่ยมีมติเห็นพ้องต้องกันในการช่วยเหลือทางการของยูเครนนะคะรวมไปถึงเรื่องของการมอบระบบป้องกันภัยทางอากาศเพิ่มเติมเบื้องต้นเนี่ยบอกว่าตอนนี้มีการตรวจเช็คแล้วว่าหลายประเทศเนี่ยพร้อมที่จะมีการส่งระบบป้องกันภัยทางอากาศให้กับยูเครนแล้วหรือไม่นะเดี๋ยวจะมีการประกาศเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ทางการเยอรมนีเพิ่งจะประกาศเมื่อไม่นานมานี้นะคะในการเตรียมมอบระบบแพทริออตให้กับยูเครนเนี่ยเป็นชุดที่3ขณะที่วิลเลียมเบิร์นส์ค่ะผู้อำนวยการสำนักข่าวกองกลางบอกว่าถ้าเกิดว่ายูเครนได้รับความช่วยเหลือทางทหารเพิ่มเติมตามแผนการก็เชื่อว่ากองทัพยูเครนจะสามารถที่จะตอบโต้หรือว่าต่อสู้กับรัสเซียได้ตลอดทั้งปีแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้รับความสนับสนุนจากชาติตะวันตกก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าสภาพโดยรวมจะเกิดขึ้นแล้วก็เลวร้ายมากที่สุดภายในปีนี้ด้วยค่ะในขณะที่มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านมาเรียซาคาโรวาโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียนะครับก็ได้พูดถึงเงินช่วยเหลือทางทหารชุดใหม่ของสหรัฐจำนวน 95,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐบอกว่าการจัดสรรความช่วยเหลือทางทหารเพิ่มเติมให้กับยูเครนอิสราเอลและไต้หวันมีแต่จะทำให้วิกฤตในโลกเนี่ยเลวร้ายลงเท่านั้นความช่วยเหลือทางทหารแก่ยูเครนคือการสนับสนุนโดยตรงต่อกิจกรรมการก่อการร้ายส่วนเงินทุนที่ส่งไปยังไต้หวันถือเป็นการแทรกแซงกิจการภายในของจีนขณะที่ความช่วยเหลือที่ส่งไปอิสราเอลนั้นก็เป็นหนทางตรงที่จะยกระดับความขัดแย้งในภูมิภาคอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนมาเรียซาคาโรวานั้นก็ออกแถลงการในนามกระทรวงนะครับระบุว่าสหรัฐนั้นกำลังจมลึกเข้าไปในสงครามลูกผสมกับรัสเซียซึ่งจะกลายเป็นความล้มเหลวและน่าอับอายของสหรัฐอีกครั้งหนึ่งเช่นเดียวกับที่สหรัฐนั้นเนี่ยเคยสร้างความอับอายให้กับกองทัพตัวเองกรณีสงครามเวียดนามแล้วก็ในอัฟกานิสถานก็บอกว่าสหรัฐเนี่ยพร้อมจะทุ่มอาวุธให้กับยูเครนเพื่อยูเครนเนี่ยโจมตีดินแดนอธิปไตยของรัสเซียและพลเรือนขณะที่สหรัฐนั้นไม่ได้เดิมพันกับชัยชนะของยูเครนอีกต่อไปขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านสถาบันเพื่อการศึกษาสงครามได้ออกมารายงานว่าหลังจากที่สภาสหรัฐผ่านเงินช่วยเหลือทางทหารชุดใหม่ให้กับยูเครนนั้นเนี่ยครับก็จะได้อยู่ประมาณ 60,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐขั้นตอนต่อไปก็คือร่างกฎหมายดังกล่าวต้องได้รับการอนุมัติจากวุฒิสภาและลงนามจากประธานาธิบดีโจไบเดนจึงจะสามารถส่งการช่วยเหลือที่มีแนวโน้มว่ารัสเซียนั้นเนี่ยก็จะเพิ่มความเข้มข้นในการปฏิบัติการเชิงรุกรวมถึงโจมตีด้วยขีปนาวุธและโดรนในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเพื่อให้ใช้ประโยชน์จากกรอบเวลาที่จำกัดและข้อจำกัดด้านยุทโธปกรณ์ของยูเครนก่อนที่ความช่วยเหลือของสหรัฐนั้นเนี่ยจะเดินทางมาถึงยูเครนนะครับตามรายงานนั้นบอกว่ากองทัพยูเครนนั้นอาจจะประสบความพ่ายแพ้เพิ่มเติมในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเพราะพวกเขารอความช่วยเหลือด้านความมั่นคงจากสหรัฐอย่างไรก็ตามในช่วง6 เดือนที่ผ่านมากองทัพรัสเซียดูจะประสบความสำเร็จทางยุทธวิธีแล้วก็สิ่งที่ทำลงมานั้นเนี่ยก็คือว่าตอนนี้แนวโน้มเนี่ยฝั่งยูเครนนั้นก็สูญเสียพื้นที่เนี่ยเพิ่มเติมนะครับในขณะที่สื่ออย่าง
The Washington Post ของสหรัฐอเมริกาก็รายงานนะครับว่าเจ้าหน้าที่สหรัฐและก็กระทรวงกลาโหมของสหรัฐพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือยูเครนหลังจากที่วุฒิสภาอนุมัติร่างกฎหมายช่วยเหลือยูเครนในสัปดาห์หน้าและไบเดนนั้นลงนามซึ่งทางกลาโหมก็ได้เริ่มรวบรวมแพ็กเกจความช่วยเหลือไว้ล่วงหน้าแล้วก่อนการลงมติจะเกิดขึ้นโดยอาวุธบางชนิดใช้เวลาไม่ถึงสัปดาห์ก็อาจจะถึงแนวหน้าในสนามรบของยูเครนครับนอกจากนี้นะคะทางการของรัสเซียเองเนี่ยก็ย้ำชัดเรื่องของการเจรจากับทางด้านของยูเครนนะคะไม่ว่าจะมีการพูดคุยหรือว่ารัสเซียเองเนี่ยก็พร้อมที่จะมีการเจรจาตลอดส่วนประเด็นที่ชาติตะวันตกเนี่ยมองว่าถ้าเกิดว่าไม่ให้ความช่วยเหลือยูเครนรัสเซียนั้นจะไปลุกรานชาติตะวันตกนั้นจากการเปิดเผยของเซอร์เกย์ ลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียเนี่ยให้สัมภาษณ์กับสื่อย้ำชัดแบบนี้ว่ามันไม่มีประเด็นไหนแล้วก็รัสเซียเองก็ไม่มีความประสงค์ในการโจมตีประเทศอื่นๆในยุโรปโดยเฉพาะชาติตะวันตกการที่ไปกระจายข่าวว่ารัสเซียเนี่ยเป็นภัยคุกคามรัสเซียไม่มีเหตุผลอันใดเลยที่ต้องไปลุกรานยุโรปมันตรงกันข้ามกับที่นาโต้แล้วก็ชาติตะวันตกพยายามจะพูดตลอดเวลาว่านับวันเนี่ยรัสเซียจะมีการโจมตีเข้าไปทางการชาติตะวันตกซึ่งรัสเซียเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมชาติตะวันตกต้องพูดแบบนั้นคือถ้าไม่พูดก็จะไม่ได้งบประมาณหรือว่าถ้าไม่พูดหรือมีการกลับลำมันจะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองใช่หรือไม่ส่วนอีกประเด็นเรื่องหนึ่งนะคะแม้ว่าจะมีการเจรจารัสเซียนั้นพร้อมจะเจรจาตลอดเวลาแต่ว่ารัสเซียก็ย้ำชัดว่าจะไม่หยุดเรื่องของการดำเนินการตอบโต้หรือว่าโจมตีไปที่ยูเครนส่วนเรื่องของการเจรจาสันติภาพในอนาคตรัสเซียเองเนี่ยไม่ยอมรับการนัดประชุมสุดยอดผู้นำว่าด้วยประเด็นของยูเครนที่จะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนที่สวิตเซอร์แลนด์ถึงแม้ว่าจะได้รับคำเชิญก็จะไม่ส่งตัวแทนเข้าไปเพราะวันนี้ทางการของรัสเซียมองว่าสวิตเซอร์แลนด์นั้นทิ้งความเป็นกลางไปแล้วค่ะในขณะที่กระทรวงกลาโหมของยูเครนนั้นระบุในแถลงการเผยแพร่บนสังคมออนไลน์นะครับบอกว่าหน่วยขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของกองทัพอากาศร่วมกับหน่วยข่าวกรองกลาโหมสามารถยิงทำลายเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์พิสัยไกล TU-22M3 ของรัสเซียได้เป็นครั้งแรกนะครับเมื่อวันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมาขณะที่กระทรวงกลาโหมรัสเซียอ้างว่าสาเหตุเครื่องบินทิ้งระเบิดความเร็วเหนือเสียงเกิดตกจากการขัดข้องทางเทคนิคด้านสำนักข่าวของทางการรัสเซียนั้นรายงานว่าเครื่องบินตกในภูมิภาคสตาฟโรโพและกำลังบินกลับฐานทัพลูกเรือเสียชีวิต1คนนักบิน2คนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลและกำลังค้นหานักบินคนที่4โฆษกของกองทัพยูเครนบอกว่า TU-22M3 ลำนี้เพิ่งโจมตีเมืองดนิโปรและคริวิริกในคืนก่อนหน้าเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย7รายจำนวนนี้2คนเป็นเด็กจึงถือเป็นการแก้แค้นให้กับเมืองและพลเรือนยูเครนทางด้านสตาฟโรโพซึ่งเป็นภูมิภาคแถบคอเคซัสฝั่งตะวันออกติดกับคาบสมุทรไครเมียจุดที่พบซากเครื่องบินอยู่ห่างจากไครเมียไปทางตะวันออกประมาณ400กิโลเมตรคลิปที่แชร์ในโลกออนไลน์แสดงให้เห็นถึงว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดที่มีรายงานว่าราคาลำละ$40 ล้านสหรัฐหมุนคว้างหางเครื่องบินไฟลุกท่วมขณะดิ่งลงสู่พื้นผู้สื่อข่าวรายงานข่าวเพิ่มเติมว่ายูเครนนั้นใช้ระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศระยะไกล S-200 ยุคโซเวียตสำหรับยิงเครื่องบินลำดังกล่าวนะครับซึ่งอยู่เหนือน่านฟ้ารัสเซียขณะอยู่ห่างจากฐานยิงถึง320กิโลเมตรด้วยกันครับยังอยู่กันที่เรื่องของรัสเซียนะคะก่อนหน้านี้รัฐบาลของรัสเซียมีการเพิ่มความเข้มงวดนะคะตั้งแต่ปี 2565 เรื่องของการพิจารณาอนุญาตให้เจ้าหน้าที่รัฐเดินทางไปต่างประเทศแต่ว่าในขณะนั้นเนี่ยไม่ได้มีการออกกฎระเบียบอย่างเป็นทางการแล้วก็เน้นเฉพาะหน่วยงานหรือว่าเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานในพื้นที่ที่อ่อนไหวด้านข้อมูลข่าวกรองเท่านั้นหลังจากนั้นมาค่ะในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการประกาศข้อบังคับออกมาเป็นทางการว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนหรือว่าทุกกระทรวงของรัสเซียนั้นต้องเพิ่มความเข้มงวดในการเดินทางไปต่างประเทศล่าสุดนี้นะคะดูเหมือนว่าจะเพิ่มความเข้มงวดแล้วก็ยกระดับความคุมเข้มมากขึ้นจากการเปิดเผยของดิมิทรี เพสคอฟโฆษกของทำเนียบรัฐบาลรัสเซียบอกว่าตอนนี้หน่วยงานรัฐทุกแห่งของรัสเซียมีกฎระเบียบเจ้าหน้าที่ในสังกัดต้องมีการปฏิบัติตามอย่างเข้มงวดในการที่จะเดินทางไปต่างประเทศอย่างเช่นบางหน่วยงานเนี่ยอาจจะไม่สามารถเดินทางไปต่างประเทศได้หรือว่าบางหน่วยงานสามารถเดินทางไปต่างประเทศได้แต่ต้องมีการดำเนินการตามขั้นตอนภายในนะคะแล้วก็ต้องมีการชี้แจงด้วยว่าเดินทางไปไหนอย่างไรด้วยค่ะครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ